สวัสดีค่ะพบกับ Easy Food by ชยา Channel นะคะวันนี้นะคะเราจะมาแชร์วิธีการตีบัตเตอร์ครีมสำหรับแต่งหน้าเค้กกันค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะเนยสดจืดเนยขาวน้ำตาลทรายนมข้นจืดน้ำเปล่ากลิ่นวานิลลาและเกลือป่นค่ะวิธีการทำเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะทำน้ำเชื่อมก่อนค่ะใส่น้ำตาลลงในภาชนะตามด้วยน้ำเปล่านมข้นจืดและเกลือค่ะจากนั้นนะคะเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนน้ำตาลละลายและส่วนผสมเข้ากันดีนะคะค่ะพอส่วนผสมเข้ากันแล้วค่ะเราจะเปิดไฟเตานะคะเราจะใช้ความร้อนระดับปานกลางค่ะเราจะต้มน้ำเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะจนเขาเดือดค่ะค่ะพอน้ำเชื่อมเดือดแล้วนะคะให้เราปิดไฟค่ะจากนั้นค่ะเราจะนำน้ำเชื่อมไปกรองนะคะแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตีเนยกันเลยค่ะเนยที่ใช้นะคะจะต้องเป็นเนยสดเย็นนะคะเราจะตีเนยให้นิ่มแล้วก็อ่อนตัวลงก่อนนะคะเวลาที่เราตีเนยนะคะควรจะทำในตอนที่อากาศไม่ร้อนนะคะถ้าอากาศร้อนเนี่ยเนยก็จะละลายแล้วก็ขึ้นฟูยากค่ะค่ะพอได้แบบนี้แล้วเราก็จะปาด1 ครั้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เนยขาวค่ะเนยขาวใช้อุณหภูมิปกตินะคะจากนั้นก็ตีให้เข้ากันค่ะระหว่างที่เราตีเนยนะคะเราจะใช้ความเร็วระดับปานกลางค่อนไปทางเร็วสูงนะคะตีส่วนผสมของเนยสดและเนยขาวให้เข้ากันนะคะแล้วก็เราจะปาด1 ครั้งค่ะปาดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็จะตีจนกระทั่งเนยขึ้นฟูนะคะเราจะจับเวลาเราใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีนะคะค่ะพอเขาเริ่มฟูค่ะสีก็จะเริ่มอ่อนลงค่ะแล้วพอเขาขึ้นฟูเนี่ยเราสังเกตได้จากตรงขอบอ่างนี่ค่ะเวลาเขาขึ้นฟูเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาถึงขอบอ่างแบบนี้นะคะแบบนี้ก็คือฟูแล้วค่ะค่ะอันนี้เราพอใจแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเชื่อมค่ะปาดด้านบนลงมานะคะปาดขอบอ่างมารวมกันจากนั้นค่ะใส่กลิ่นวานิลลาค่ะตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะเราจะเปิดเครื่องตีนะคะตีเบาๆแล้วก็เราจะทยอยใส่น้ำเชื่อมค่ะค่อยๆเทน้ำเชื่อมเป็นสายลงไปแบบนี้นะคะจนกระทั่งหมดค่ะน้ำเชื่อมที่ใส่ลงไปนะคะจะต้องเย็นแล้วนะคะเราจะไม่ใส่น้ำเชื่อมที่ยังร้อนอยู่ค่ะหลังจากใส่น้ำเชื่อมจนหมดแล้วนะคะเราก็จะตีต่อเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะพอตีให้ส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสามารถนำบัตเตอร์ครีมไปตกแต่งเค้กได้ตามต้องการค่ะหากว่ายังไม่ใช้นะคะหรือว่าใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะเวลาที่จะนำมาใช้ก็นำออกมาวางไว้นอกตู้เย็นเพื่อให้คลายเย็นค่ะค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับบัตเตอร์ครีมสูตรน้ำเชื่อมทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยา Channel นะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ